คนเราเลือกเกิดไม่ได้ถึงฉันจะเป็นลูกเมียน้อยแต่ฉันก็เป็นคนในตระกูลทีนาระเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนกับทุกคน แล้วฉันจะมาทวงเอาทุกอย่างของฉันคืนฉันกลับมาบ้านฉันแล้ว ใครหน้าไหนก็ไล่ภาพออกไปไม่ได้ สุดท้ายแล้วใครจะได้ครอบครองทุกอย่างในตระกูลทีนาระของเรา ก็ต้องติดตามดูในซีรีส์ฝนลานฤดูนะคะ ทดลองดูฟรีได้ที่แอปพลิเคชัน Mono Max เท่านั้นค่ะ